ำเห็นก่อนเนี่ยได้สี่ไรไอ้หานะได้สี่สองสามไม่ถ่ายรูปเอาไม่ถ่ายรูปเอาแม่บ่ไม่ถ่ายรูปเอาแม่บ่แม่ไอเห็นอย่างมากระถุนเก็บไว้ให้พอมาเอาออกให้พอเด้อเพราะที่เห็ดมากระถุนพี่พายุตกนะลงมาเลย